ทวีปแอฟริกาหรือดินแดนแห่งกาลทวีปซุกซ่อนความลี้ลับต่างๆเอาไว้มากมายโดยเฉพาะกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก่อนที่บรรพบุรุษของเราจะอพยพไปยังพื้นที่ต่างๆและแตกแยกเผ่าพันธุ์กันต่อไปนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องราวของคนโบราณอีกกลุ่มหนึ่งที่เคยดำรงชีวิตอยู่ในทวีปแอฟริกาและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆอันทรงคุณค่าเอาไว้ซึ่งกลุ่มชนเหล่านั้นก็คือชาวนกแห่งอารยธรรมนกอารยธรรมนกจะเกิดขึ้นและสิ้นสุดลงเมื่อไหร่รวมถึงสิ่งใดคือเอกลักษณ์ของอารยธรรมโบราณนี้เรามาเดินทางย้อนเวลากลับไปในยุคโบราณของแอฟริกากันครับ 1. อารยธรรมนกอยู่ที่ใดคำว่านกในที่นี้ไม่ได้มีความหมายถึงสัตว์ปีกที่โผบินอยู่บนท้องฟ้าแต่มีความหมายถึงกลุ่มชนที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไนจีเรียและสร้างสรรค์อารยธรรมอันทรงคุณค่าที่มีชื่อเรียกว่าอารยธรรมนกขึ้นมานักวรรณคดีไม่เคยทราบถึงความมีอยู่ของอารยธรรมนกมาก่อนเลยจนกระทั่งเมื่อมีการขุดเหมืองดีบุกที่รัฐกาดูนาประเทศไนจีเรียเมื่อปี 1928 คนงานที่ทำการขุดก็พบกับหุ่นดินเผาที่มีรูปทรงแปลกๆเป็นรูปมนุษย์และสัตว์แต่กว่าที่จะมีนักวรรณคดีเข้าไปสำรวจและเก็บรวบรวมหุ่นดินเผาเหล่านี้เพื่อทำการศึกษาอย่างจริงจังระยะเวลาก็ล่วงเลยไปถึงปี 1943 แล้วนายเบอร์นาร์ดแฟกนักวรรณคดีชาวอังกฤษซึ่งได้เริ่มตรวจสอบหุ่นดินเผาจากรัฐกาดูนาก็ได้พยายามเปรียบเทียบลักษณะทางศิลปะของหุ่นดินเผานี้กับศิลปะจากอารยธรรมอื่นที่เคยค้นพบมาก่อนแต่เขาก็ไม่พบว่าหุ่นดินเผาของรัฐกาดูนานั้นมีความเหมือนทางศิลปะกับวัฒนธรรมใดๆเลยดังนั้นเขาจึงสรุปว่าหุ่นดินเผานี้เป็นของวัฒนธรรมอื่นที่ยังไม่เคยมีการค้นพบมาก่อนนายเบอร์นาร์ดและทีมงานจึงรีบเดินทางไปที่รัฐกาดูนาและพยายามเก็บรวบรวมหุ่นดินเผาต่างๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในพื้นที่รวมถึงขอซื้อจากนักล่าของโบราณที่เคยขุดไปก่อนแล้วซึ่งในท้ายที่สุดเขาก็สามารถรวบรวมหุ่นดินเผาได้มากถึง200ชิ้นและหลังจากที่เขาและทีมงานได้ทำการตรวจสอบหุ่นดินเผาทั้งหมดอย่างละเอียดแล้วก็พบว่าหลักฐานทางโบราณคดีทั้งหมดนี้เป็นของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองอยู่เมื่อ900ปีก่อนคริสตกาลจนกระทั่งถึงคริสต์ศักราช200ก่อนที่ชาวอารยธรรมนี้จะสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยซึ่งนายเบอร์นาร์ดและทีมงานก็เรียกอารยธรรมนี้ว่าอารยธรรมนกเนื่องจากค้นพบหุ่นดินเผาทั้งหลายใกล้กับหมู่บ้านนกซึ่งเป็นอารยธรรมโบราณที่อยู่ในยุคเหล็กและมีจุดศูนย์กลางของอารยธรรมอยู่บนที่ราบสูงเบนูหลักฐานทางโบราณคดีทั้งหลายอันเกี่ยวกับอารยธรรมนกนั้นกระจัดกระจายออกเป็นวงกว้างประมาณ 1.5 แสนตารางกิโลเมตรซึ่งอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไนจีเรียเกือบทั้งหมด 2. เครื่องปั้นดินเผาของอารยธรรมนกเครื่องปั้นดินเผาที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอารยธรรมนกก็คือรูปปั้นดินเผารูปมนุษย์ที่มีศีรษะโตดวงตาเรียวและริมฝีปากเผยเล็กน้อยส่วนท่าทางที่พบเห็นบ่อยที่สุดนั้นก็คือท่านั่งชันเข่าโดยที่มือทั้งสองข้างวางพาดอยู่บนเข่าซึ่งดูไปแล้วก็คล้ายกับคนที่กำลังครุ่นคิดถึงบางสิ่งบางอย่างอยู่นอกจากนั้นบางรูปปั้นก็ยังมีการสวมเครื่องประดับที่ศีรษะอันมีลักษณะแตกต่างกันออกไปซึ่งนักวรรณคดีก็สันนิษฐานว่าระบบสังคมของอารยธรรมนกอาจจะมีการแบ่งแยกชนชั้นกันแล้วนอกจากหุ่นดินเผารูปคนที่กำลังทำท่าครุ่นคิดแล้วศิลปินของอารยธรรมนกก็ยังใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในชิ้นงานของตนด้วยโดยรูปปั้นบางชิ้นก็มีการผสมลักษณะของมนุษย์กับสัตว์เอาไว้ด้วยกันเช่นรูปปั้นดินเผาที่มีร่างกายเป็นแมวแต่มีศีรษะเป็นมนุษย์ 3. ชาวนกสร้างหุ่นดินเผาขึ้นมาเพื่ออะไรเมื่อมีการค้นพบหุ่นดินเผาจากอารยธรรมนกเป็นจำนวนมากเช่นนี้นักวรรณคดีก็ตั้งข้อสงสัยขึ้นมาครับว่าชาวนกทำหุ่นดินเผาเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อเหตุใดเนื่องจากว่าพวกเขาไม่ได้ทิ้งร่องรอยหรือเขียนบันทึกเกี่ยวกับสาเหตุของการสร้างขึ้นมาเลยนักวรรณคดีจึงสันนิษฐานว่าชาวนกสร้างหุ่นดินเผาขึ้นมาก็เพื่อประโยชน์ทางด้านการรักษาโรคเนื่องจากว่าหุ่นดินเผาบางตัวก็มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ที่ป่วยเป็นโรคเท้าช้างหรือมีอาการอัมพาตที่ใบหน้าแต่การรักษาจะเป็นแบบไหนก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน 4. เคล็ดลับการสร้างหุ่นดินเผาของอารยธรรมนกแม้ว่าอารยธรรมนกจะมีอายุมากกว่า 2,000 ปีก็ตามแต่ชาวนกก็มีวิธีการอันทันสมัยในการสร้างเครื่องปั้นดินเผาของเขาเพื่อทำให้ชิ้นงานออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุดโดยพวกเขารู้ดีว่าภายในหุ่นดินเผานั้นกลวงดังนั้นเมื่อนำชิ้นงานเข้าไปอบในเตาเผาก็จะทำให้ภายในหุ่นเกิดความร้อนสูงรวมทั้งก๊าซต่างๆจนกระทั่งทำให้เกิดรอยร้าวที่ตัวหุ่นและแตกหักได้
ดังนั้นชาวนกจึงแก้ปัญหานี้ด้วยการเจาะรูไว้ที่ดวงตาจมูกหูและปากเพื่อเป็นการระบายความร้อนและก๊าซต่างๆแต่ก็เป็นการเจาะรูที่เป็นไปอย่างแนบเนียนและเป็นศิลปะอย่างยิ่งโดยทำให้เป็นเสมือนดวงตารูหูรูจมูกและปากนอกจากนั้นนักวรรณคดีก็ยังค้นพบต่อไปว่าหุ่นดินเผาที่ถูกทำขึ้นมาแต่ละตัวนั้นไม่ได้ทำขึ้นมาจากแม่พิมพ์เดียวกันหากแต่ว่าทำขึ้นมาโดยที่แต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันออกไปซึ่งนักวรรณคดีก็สันนิษฐานว่าหุ่นแต่ละตัวนั้นถูกทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะส่วนในเรื่องดินเหนียวที่นำมาใช้ปั้นเป็นหุ่นดินเผานั้นก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากเนื่องจากนักวรรณคดีพบว่าดินเหล่านั้นมาจากแหล่งเดียวกันบ่งบอกให้รู้ได้ว่าชาวนกอาจจะมีการจัดตั้งสมาคมขึ้นมาเป็นองค์กรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำหุ่นดินเผาเพื่อส่งต่อองค์ความรู้นี้จากรุ่นสู่รุ่นและกระจายวัตถุดิบที่ใช้ทำอย่างมีระบบนอกจากนั้นก็ยังทำให้สันนิษฐานได้อีกว่าสังคมของชาวนกน่าจะเป็นสังคมแบบรวมอำนาจสู่ศูนย์กลาง 5. ความสามารถในการสร้างเครื่องมือเหล็กในสังคมของอารยธรรมอื่นๆนั้นมักจะมีการพัฒนาการจากยุคหินไปสู่ยุคทองแดงยุคสำริดและจึงจะเข้าสู่ยุคเหล็กแต่สำหรับชาวอารยธรรมนกนั้นมีการพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดจากยุคหินเข้าสู่ยุคเหล็กเลยเนื่องจากนักโบราณคดีไม่พบกับหลักฐานทางโบราณคดีอันเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ทำมาจากทองแดงหรือสำริดแต่กลับพบเตาเผาจำนวน13เตาที่ใช้ในการถลุงเหล็กแทนโดยที่เตาเหล่านี้มีอายุประมาณ519ปีก่อนคริสตกาลซึ่งชาวนกก็มีเครื่องมือที่ทำจากเหล็กอยู่หลายชนิดเช่นกำไลจอบขวานและอาวุธส่วนในเรื่องของอาวุธนั้นก็พบทั้งหัวธนูกฤษและใบมีดที่ใช้สำหรับทำหอกแสดงให้เห็นว่าในยุคที่ชาวนกยังคงรุ่งเรืองอยู่นั้นพวกเขาก็มีศัตรูเช่นกันโดยอาจจะเป็นศัตรูจากคนต่างเผ่ากันนักโบราณคดียังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าชาวนกเรียนรู้วิธีการสร้างเครื่องมือเหล็กนี้จากอารยธรรมใดจึงตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาว่าชาวนกอาจจะคิดค้นศาสตร์นี้ขึ้นมาได้เองหรือไม่อย่างนั้นก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากอารยธรรมก่อนหน้าแต่เป็นอารยธรรมที่ยังไม่มีการค้นพบ 6. ความล่มสลายของอารยธรรมนกการล่มสลายของอารยธรรมนกนั้นเป็นปริศนาพอๆกับการเกิดขึ้นของอารยธรรมนี้โดยเมื่อถึงปีค.ศ. 200นั้นความรุ่งเรืองของอารยธรรมนกก็ค่อยๆลดลงจนกระทั่งในที่สุดแล้วก็สูญหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โดยที่นักวรรณคดีก็ได้ตั้งสมมติฐานถึงสาเหตุการล่มสลายของวัฒนธรรมนี้เอาไว้หลายประการเช่นมีการใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยจนกระทั่งเกิดการขาดแคลนหรือมีการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศอย่างมากทำให้ขาดแคลนอาหารหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีการทำสงครามกับชนต่างเผ่าแล้วชาวนกพ่ายแพ้จนกระทั่งนำไปสู่ความล่มสลายส่วนสมมติฐานประการสุดท้ายก็คือเกิดโรคระบาดอันร้ายแรงขึ้นในชุมชนและฆ่าชีวิตของชาวชุมชนไปเป็นจำนวนมากจนทำให้พวกเขาสาบสูญไปเมื่ออารยธรรมนกสูญสลายไปแล้วก็เกิดกลุ่มวัฒนธรรมของชาวอีเฟขึ้นมาแทนที่โดยที่ชาวชุมชนแห่งนี้มีถิ่นที่อยู่ในที่เดียวกับชาวนกและมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในระหว่างค.ศ. 11 ถึง 15ซึ่งผลงานศิลปะอันโดดเด่นของชาวอีเฟก็คือรูปหล่อศีรษะของมนุษย์ที่ทำมาจากทองเหลืองซึ่งนักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่าชาวอีเฟอาจได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาจากชาวนกอารยธรรมนกเคยรุ่งเรืองแล้วก็เสื่อมถอยไปเหมือนกับอาณาจักรโบราณทั้งหลายทั่วโลกแต่ถึงอย่างนั้นความล่มสลายก็พรากเอาชีวิตของพวกเขาไปได้เท่านั้นโดยที่งานสร้างสรรค์ต่างๆก็ยังคงปรากฏอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้และยังเป็นหลักฐานชั้นดีที่แสดงให้เราได้รู้ว่าชาวแอฟริกันก็มีวัฒนธรรมมาเป็นเวลานานแล้วเช่นกัน